เอาเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ที่วัดที่มีพระเจดีย์3องค์เรียงติดกันแบบนี้เดากันออกไหมครับว่าอาร์ตอยู่ที่วัดอะไรตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดพระศรีสันเพชรนั่นเองครับป่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าครับว่าเจดีย์ทั้ง3องค์นี้ที่เป็นเจดีย์ประธานมีความสำคัญยังไงบ้างครับเอาละครับทุกคนด้านหลังของอาร์ตตรงนี้ก็คือระเบียงคดรอบๆตัวองค์เจดีย์ประธานใช่ไหมครับทีนี้วัดนี้นะครับวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องพระเจดีย์3องค์ที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตนะครับเรามาคุยเรื่องประวัติของวัดกันสักนิดหนึ่งดีไหมครับวัดนี้นะครับตอนที่สถาปนากรุงเนี่ยยังไม่มีวัดถูกไหมพื้นที่ตรงนี้ด้านหลังที่ทุกคนเห็นกันอยู่ครับจะเป็นพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังเวอร์ชัน1นะครับก็คือพระราชวังเดิมนั่นเองนะครับก่อนที่ต่อมาครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับก็มีพระราชดำริให้ขยายวังก็เลยไปสร้างวังใหม่ออกไปทางเหนือจากพระราชวังเดิมนะครับก็เลยมีการย้ายพระราชวังไปตรงนู้นครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ว่างครับอย่างไรก็ดีครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็มีพระราชดำริให้สร้างวัดหลวงเกิดขึ้นในพื้นที่ของพระราชวังเดิมก็คือพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยก็จะเหมือนกับวัดพระแก้วมรกตครับเป็นวัดของพระราชวังนั่นเองดังนั้นวัดพระศรีสันเพชรนะครับจะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาที่นี่นะครับตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับทีนี้พระเจดีย์3องค์นี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งเดียวของวัดพระศรีสันเพชรสูงประมาณ40เมตรสูงมากๆครับฐานกว้างประมาณ14เมตรต่อด้านนะแต่ว่าพระเจดีย์ทั้ง3พระเจดีย์เนี่ยครับไม่ได้สร้างพร้อมกันนะครับอันนี้คือประวัติการก่อสร้างวัดคร่าวๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆพระเจดีย์3องค์ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่กันไหมครับแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละองค์ครับมีความสำคัญยังไงฮะเอาล่ะนะครับเรามาคุยกันเรื่องเจดีย์3องค์ด้านหลังของอาร์ตกันบ้างนะครับโอเคนี่นะ1 2 3นะครับเจดีย์3องค์นี้นะครับสร้างขึ้นไม่พร้อมกันนะครับอาร์ตอาจจะพูดชื่อพระมหากษัตริย์ผิดบ้างอันนี้ขออภัยนะครับเพราะว่าออกชื่อยากเหมือนกันครับอาร์ตเล่าให้ฟังแล้วใช่ป่ะว่าผู้ที่มีพระราชดำริในการสร้างวัดนี้ขึ้นมาคือวัดของก็คือพระบรมไตรโลกนาถถูกไหมทีนี้ตอนนั้นนะครับยังไม่มีการสร้างพระเจดีย์ทั้ง3องค์นี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็เสด็จสวรรคตครับมีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถขึ้นมาครับชื่อว่าสมเด็จพระบรมราชาที่3ครับก็ยังไม่มีการสร้างเจดีย์อีกนะครับพอลูกชายคนโตคือพระบรมราชาที่3สวรรคตผู้ที่ขึ้นมาเป็นลำดับต่อมายังคงเป็นพระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถอยู่ครับขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ชื่อว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ครับตัวองค์สมเด็จพระรามาธิบดีที่2เนี่ยแหละนะครับที่เป็นคนสร้างพระเจดีย์2องค์แรกขึ้นมาแปลว่าตอนแรกไม่ได้มี3นะมี2ก่อนครับองค์แรกนะครับใช้บรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเชษฐาของพระองค์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3นั่นเองนะครับต่อมี2องค์แล้วใช่ไหมองค์ที่3ครับก็คือลูกของพระรามาธิบดีที่2ก็คือพระบรมราชาที่4นะครับก็สร้างเจดีย์ขึ้นมาอีกเจดีย์หนึ่งนะครับเพื่อจะบรรจุพระบรมอัฐิของพระราชบิดานั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2งงปะอย่างนั้นสรุปกันใหม่พูดเป็นภาษาคนไม่เอาและชื่อพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีลูก2คนนะครับลูกพอสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสวรรคตลูกองค์โต
เป็นกษัตริย์ต่อนะครับลูกองค์โตเป็นกษัตริย์ต่อแล้วก็ยังสวรรคตก็เลยมีลูกคนที่2นะครับก็ขึ้นของราชย์ลูกคนที่2ที่ขึ้นของราชย์นี่แหละนะครับเป็นคนสร้างเจดีย์2องค์องค์แรกบรรจุกระดูกพ่อเจดีย์องค์ที่2บรรจุกระดูกพี่นะครับทีนี้คนสร้างเจดีย์ทั้ง2พระองค์เนี้ยสวรรคตด้วยนะครับลูกของกษัตริย์องค์นี้ก็เลยสร้างเจดีย์องค์ที่3ขึ้นมาเพื่อบรรจุพระราชอัฐินะครับของพระราชบิดาของพระองค์ทำให้ความจริงแล้วถ้าสรุปดับญาตินะครับพระเจดีย์3องค์นี้นะครับก็คือบรรจุกระดูกละกันของพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็ลูกอีก2คนครับอย่างไรก็แล้วแต่ทั้ง3องค์ก็ถือได้ว่าเป็นการบรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา3พระองค์ด้วยกันอธิบายยากมากเข้าใจไหมใครไม่เข้าใจคอมเมนต์เดี๋ยวพิมพ์เป็นเท็กซ์จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับโอเคพอเรารู้แล้วว่าเจดีย์ทั้ง3พระองค์นี้เจดีย์ทั้ง3องค์นี้มีความสำคัญอย่างไรต่อมาเรามาดูความสวยงามของเจดีย์ทั้ง3องค์นี้กันฮะนี่นะคะพ่อแม่นี่คือระเบียงคดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เราจะเห็นเสาฝั่งซ้ายและเสาฝั่งขวานะครับนี่นะน่าจะมีหลังคาคลุมเนาะหลังจากนั้นครับนี่คือฐานอะไรเอ่ยนะฮะนี่คือฐานของพระนะครับในอยุธยาเนี่ยระเบียงคดต้องมีพระล้อมนะครับซึ่งเป็นพระปางชนะมารทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นนี่คือพระเจดีย์ทั้ง3พระองค์ที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าบรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็พระราชโอรสทั้ง2พระองค์นะครับทีนี้ความสูงของตัวองค์เจดีย์เนี่ยสูงถึงขอโทษครับสูง40เมตรสูงมาก40เมตรแล้วก็นี่ทุกคนเห็นฐานปะฐานวัดตรงนี้นะถึงตรงนี้14เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวองค์เจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มากเท่าวัดกันกัดปีที่สร้างนะครับและนี่ก็คือความสวยงามนะครับของพระเจดีย์ทั้ง3องค์ฮะโอเคครับเราดูความสวยงามของพระเจดีย์ไปแล้วใช่ปะเดินออกจากระเบียงคดมาก่อนละกันนะครับโอเควัดนี้นะครับอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังเพราะว่าพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเขาก็ย้ายวังไปไม่ไกลหรอกครับนี่คือพระเจดีย์ใช่เห็นรั้วปะนี่คือรั้ววังครับอย่างที่อาร์ตบอกว่าเขาแค่ย้ายไปเพื่อจะให้ตัววังมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็แปลงสภาพนะครับวังเดิมให้เป็นวัดประจำมหาราชวังใช่ปะดังนั้นครับเราจะเห็นสถาปัตยกรรมของกำแพงวังครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของอาร์ตคือถ้าใครอยากเห็นป้อมปืนใหญ่ที่ยังให้เห็นได้อยู่นะครับมีอยู่ที่กำแพงวัดซึ่งเป็นกำแพงวังไปด้วยในตัวนี้นะครับของวัดพระศรีสันเพชรเหมือนกันเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูป้อมปืนใหญ่กันไหมโอเคนะครับนี่คือเจดีย์รายของวัดนะครับนี่คืออะไรนี่คือวิหารประกอบของวัดนั่นคือเจดีย์ทั้ง3องค์ที่เราเพิ่งจะไปดูกันมาสักครู่ครับถัดออกมาจะเป็นกำแพงวังครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับนี่แหละครับอาร์ตสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่เพราะนั่นคืออะไรเอ่ยนั่นคือรูปืนใหญ่ครับอาร์ตพาเข้าไปดูเลยดีกว่าจะได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่านี่คือป้อมปืนใหญ่แบบที่อาร์ตบอกหรือเปล่าเดินเข้ามาแล้วครับ อันเห็นรูอันเนี้ยจะมีเตี้ยมากเลยอ่ะจะมีรูอันนี้เห็นป่ะอันนึงแล้วก็รูอันตรงนี้อีกอันนึงครับหลังจากทางเข้าไม่รู้ว่าสมัยก่อนอ่ะอาจจะเป็นป้อมที่สูงกว่านี้ก็ได้เพราะว่าปัจจุบันแหนถนนก็ถมขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะอันนี้อาจจะเป็นป้อมสูงแล้วก็แยงรูปืนใหญ่
พูดคำว่าแยงรูน่าเกลียดมากเลยสอดใส่ปืนใหญ่ไว้ตรงนี้เพื่อจะให้ด้ามกระสุนไม่รู้ว่านี่คือป้อมที่เอาปืนใส่ไปทางนี้หรือออกมาจากวังนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่คิดว่านี่น่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับถ้าใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับแต่กลัวออกดีกว่าเตี้ยมากฮึบโอเคปะอันนี้คือป้อมปืนใหญ่ที่ใช่ไหมใช่แหละว่าใช่นะครับประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นจะมั่วขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้หรอกเอาจริง โอเคทำไมถึงมีป้อมปืนใหญ่ตรงนี้ก่อนที่จะไปดูตัวพระวิหารกันนะตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่2ครับปี2310นะครับโดยพม่าใช่ปะพม่าเนี่ยก่อนที่จะบุกเข้าพระราชวังนางยึดวัดพระศรีสันเพชรก่อนเว้ยทีนี้เขาใช้กำแพงเนี้ยกำแพงวังของเราเองนี่แหละตั้งป้อมปืนใหญ่แล้วก็ยิงเข้าไปในวังครับแปลว่าวัดพระศรีสันเพชรนะครับมีความสำคัญในแง่ของเป็นวัดของวังในแง่หนึ่งตอนเสียกรุงที่นี่ก็เป็นป้อมพม่าในการเอาปืนใหญ่ยิงเข้าไปในพระมหาราชวังของกรุงศรีอยุธยาเช่นกันครับดังนั้นไม่ต้องถามเลยว่าตอนที่เราเสียกรุงเนี่ยวัดพระศรีสันเพชรเสียหายไหมแน่นอนยับไปเซิร์ชรูปใน Google ได้ครับตอนนี้เขามาเจอไม่มั่นใจน่าจะถ่ายรูปขาวดำตอนรัชกาลที่5ป่ะนะครับลองไปเซิร์ชดูครับวัดนี้เละเทะไปหมดเลยทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยคือการศึกษาของกรมศิลปากรแล้วก็มีการบูรณะขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมมากที่สุดนั่นเองฮะต่อมาสุดท้ายแล้วเหนื่อยว่ะเริ่มหอบนะฮะโอเคเรามาดูพระเจดีย์3องค์ใช่ไหมหลักๆแล้วว่าคนดูเท่านี้ครับแต่ว่าอยากเชิญชวนให้ทุกคนที่ดูคลิปของนะครับไปกันที่วิหารหลวงกันด้วยครับซึ่งพระวิหารหลวงเนี่ยก็อยู่ติดกับตัวเจดีย์3องค์นั่นแหละนะครับมานี่คือเจดีย์3องค์ด้านหลังนะครับมันจะเรียงไปในแนวตรงใช่ป่ะอีกฝั่งหนึ่งเบลเลอร์เลยเนี่ยนะครับก็คือพระวิหารหลวงที่เข้าใจว่าน่าจะใหญ่ที่สุดละในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวหาทางเข้าแป๊บหนึ่งแล้วเรามาคุยกันต่อนะฮะทุกคนขอโทษไว้ก่อนเลยนะที่มีเสียงหอบเยอะมากๆเพราะว่าวัดมันใหญ่เหนื่อยมากโอเคนี่คือพระเจดีย์3องค์ใช่ไหมแล้วทุกคนดูนี่ครับด้านข้างของเสาต้นมหึมาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือเสาของพระวิหารประธานนะครับวิหารเนี่ยเดินมาเป็น10 เมตรละจากตัวองค์เจดีย์ยังไม่ถึงทางเข้าวิหารเลยจินตนาการว่าใหญ่ขนาดไหนครับเรามาคุยเรื่องความสำคัญกันดีกว่าฮะวิหารนี้นะครับน่าจะสร้างโดยพระราชดำริของพระบรมไตรโลกนาถนะครับสร้างไว้ทำไมครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยพอมีพระราชดำริให้สร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นวัดของวังนะครับแน่นอนวัดต้องมีอะไรวัดต้องมีพระประธานครับพระประธานที่นี่นะครับเป็นพระประธานที่ดังที่สุดละของอยุธยาก็คือชื่อวัดนั่นแหละเป็นพระศรีสันเพชรครับพระศรีสันเพชรเขาเชื่อว่าเป็นพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นพระวิหารครับที่ไว้ประดิษฐานพระศรีสันเพชรครับพระศรีสันเพชรเนี่ยเห็นปะก็จะนี้พระวิหารหลวงใช่ไหมแกทุกคนพระวิหารหลวงใช่ไหมครับทุกคนเข้าไปเสร็จปั๊บมีขนาดใหญ่บึ้มดูจากเสาดิอันนี้เราไปกันมาหลายวัดนะครับเนี่ยไปเปิดดูช่องนะอยุธยาจะ50 วัดละมั้งนี่คือเสาพระวิหารที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็นมาในจังหวัดนี้แล้วกันครับอาจจะมีใหญ่กว่านี้แต่ไม่เคยเห็นแต่นี่คือแบบใหญ่สุดละที่เคยเห็นนะครับหลังจากนั้นพระศรีสันเพชรเนี่ยจะเป็นพระที่มีขนาดใหญ่มากๆครับและไม่พอจะมีการหุ้มด้วยทองคำสมัยก่อนนะครับพระก็จะแปะทองเลยทำให้เป็นองค์สีทองใช่ปะการแปะทองครับใช้ทองในการแปะทองจริงๆนะใช้แปะทองครับ340 กิโลกรัมใช้ทองเยอะมากๆครับแต่ว่าหลังจากที่เราเสียกรุงตอนปี2310คำถามคือพระศรีสันเพชรหายไปไหนครับ
บางคนบอกว่าพม่าล้อมทองไปซึ่งอาร์ตไม่ค่อยอินกับทฤษฎีนี้นะบางคนบอกว่าคนไทยนี่แหละกลับมาแล้วก็หลอมเอาทองไปขโมยไปบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเสียหายดีมาตั้งหลายร้อยปีเพราะว่าปล่อยร้างตั้งแต่ปี2310ถึงปี2500ประมาณเนี้ยครับกี่ปีอะเกือบ200ปีที่ร้างไปมันก็พังแล้วก็สูญสลายไปตามกาลเวลาอีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่าให้ไปดูที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่มีเสียนใหญ่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับอันนั้นอาจจะเป็นเสียนของพระศรีสันเพชรก็ได้อย่างไรก็ตามครับที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสันเพชรมันก็เลยมีความสำคัญที่สุดเหมือนกันของวัดนี้ดังนั้นอย่าดูแค่เจดีย์3องค์นะเดินเลยออกมาดูพระวิหารหลวงกันด้วยครับเอาล่ะครับทุกคนอาจเข้ามาดูพระวิหารแหละเพราะว่าชอบใหญ่ดิ ใหญ่จริงๆนะทุกคนดูดิฐานเสาไปจนถึงมุมเนี้ยเป็นพระวิหารที่ใหญ่มากๆครับรองรับคนได้เยอะมากๆแต่ก็แน่นอนนะเนาะเป็นวัดของวังก็ต้องทุกอย่างก็ต้องใหญ่โตเป็นธรรมดานะครับโอเควัดนี้นะครับจริงๆแลนด์มาร์คมีเท่านี้ก็คือพระเจดีย์3องค์ใช่ป่ะแล้วก็พระวิหารหลวงที่เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสันเพชรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาเล่าให้ฟังว่าวัดนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีเจดีย์รายเจดีย์ประกอบวิหารรายวิหารประกอบอยู่เพียบไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นวิหารด้านข้างของอาร์ตนะครับก็จะเป็นตึกที่อยู่ด้านหน้าของพระวิหารหลวงนะครับเขาเชื่อว่าที่นี่เคยประดิษฐานพระพุทธรูปปางเลไลเนาะแล้วก็วัดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่หรือว่าจำพรรษาอยู่นะครับแต่ว่าที่นี่ก็มีโบสถ์เหมือนกันนะครับอาร์ตพาไปหาโบสถ์ดีกว่าทำไมรู้ว่ามีโบสถ์ครับเพราะว่าแก อยากให้เห็นขนาดใบเสมาจังเลยแกนะสูง185หนัก100 โลใบเสมาคือใหญ่กว่าอาร์ตนะครับก็คือพอมีใบเสมาล้อมแบบนี้ก็เดาได้ง่ายๆเลยครับว่าอาคารเล็กๆตรงนี้นะครับก็เป็นพระอุโบสถนั่นเองครับอาจจะไม่ได้พาไปดูละเอียดทุกจุดนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันเหลือแค่ซากก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรครับมันก็จะเป็นตึกๆแบบนี้เห็นปะนะครับแต่ว่าแค่อยากจะมาบอกว่าถ้าทุกคนพอจะมีเวลานะครับการมาวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยถ้าเรียนกันมาเนี่ยซึ่งอาร์ตไม่ได้เรียนมานะถ้าคนเรียนมาอาร์ตว่าจะชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นศิลปะบางอย่างที่มันแบบตั้งแต่ยุคนั้นคุณแล้วก็ตัวถึงแม้ว่าวิหารหลวงจะเหลือแค่เสาเนี่ยแต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกันเนาะวิหารหลวงเธอเห็นเสาปะแล้วรู้ปะยอดเสาครับยังมีลายบัวตูมอยู่เลยก็คือเป็นกลีบบัวขึ้นไปบนยอดเสาครับโรมันเนี่ยเขาจะมีหัวเสาเป็นแบบโรมันใช่ปะอยุธยาก็มีหัวเสาเหมือนโรมันครับแต่ว่าอยุธยาเนี่ยจะเป็นหัวเสาแบบกลีบดอกบัวทำยังไงดีวะอาร์ตถ่ายให้ดูแต่ว่าไม่รู้เห็นไหมนะครับถ้าใครไม่เห็นเนี่ยพยายามซูมหน่อยนะกล้องอาจจำกัดมากแต่ว่าอาจจะพยายามถ่ายให้เห็นนะนี่นะครับทุกคนเสาต้นนี้นะครับในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลีบบัวแบบเป็นกลีบอย่างนี้เลยนะสวยมากๆครับและทั้งหมดนี้นะครับอาร์ตคิดว่าอาร์ตพาเดินดูไม่ครบทุกจุดอาร์ตดูแค่เมื่อกี้เราไปดูอะไรกันมาบ้างครับเราดูแค่เจดีย์3องค์แล้วก็ดูพระวิหารหลวงแค่นี้เองนะครับมีแถมป้อมปืนใหญ่อีกนิดนึงแต่เห็นไหมครับว่าเราดูแค่นี้อาร์ตว่าคลิปตัดออกมาก็เป็น10 นาทีแล้วครับทำให้เราได้รู้ว่าตัววัดพระศรีสันเพชรเนี่ยเป็นวัดขนาดใหญ่มากๆครับคุ้มค่าที่จะมากันและทั้งหมดนี้คือความสำคัญของวัดพระศรีสันเพชรที่อาร์ตพามาชมในวันนี้ครับหวังว่าจะชอบกันนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดครบทุกจุดเหมือนคนอื่นเขาแต่อาร์ตว่านี่คือที่สำคัญที่เราจะเข้าใจมากขึ้นเวลาเรามาเที่ยววัดพระศรีสันเพชรนั่นเองครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ